เครื่องทำน้ำเย็นเหมาะสำหรับใครบ้างสวัสดีค่ะเมย์นะคะจากบริษัท Intercooling Design นะคะรับออกแบบและติดตั้งเครื่องทำความเย็นหรือว่าห้องเย็นนั่นเองนะคะส่วนด้านหลังนี้นะคะพามาดูหน้างานที่จังหวัดนครนายกด้านหลังนี้นะคะเป็นเครื่องทำน้ำเย็นเห็นได้ว่าบริษัท Intercooling ไม่ได้มีแค่เครื่องทำความเย็นอย่างเดียวเครื่องทำน้ำเย็นเราก็รับเครื่องทำน้ำแข็งเราก็รับทำนะคะอุตสาหกรรมที่เหมาะสำหรับใช้เครื่องทำน้ำเย็นมีอะไรบ้างมีอุตสาหกรรมทำลูกชิ้นอุตสาหกรรมทำไส้กรอกหรืออุตสาหกรรมที่ทำปูอัดนะคะอุตสาหกรรมใดก็ได้ที่ใช้น้ำเย็นเป็นส่วนผสมในการผลิตอาหารออกมานะคะสุดท้ายนี้นะคะหากลูกค้าท่านใดสนใจห้องเย็นที่มีคุณภาพดีราคาดีนะสามารถแอดไลน์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะจะมีแอดมินคอยตอบทุกท่านเลยฝาก Intercooling ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะอยากจะคู่ต้อง Intercooling เท่านั้นค่ะ A few moments later น้องเมย์วุบไปเมื่อกี้เลยค่ะเปียกโชคจุดเกิดเหตุน้องเมย์วุบลงไปเลยค่ะ